รคนหนึ่งทำให้ฉันสุขใจกาลครั้งหนึ่งทุกช่วงเวลาเราเคยมีกันใกล้ๆแต่กาลครั้งหนึ่งสุดท้ายไม่จบตรงชั่วนิรันดร์เสมอไปกาลครั้งหนึ่งชีวิตเลือกเส้นทางให้เรามีอันต้องไกลเรื่องราวของฉันเดินต่อไปจากตรงนั้นไกลสุดไกลเหมือนจะไกลจนลืมว่าเคยเกิดสิ่งเหล่านี้แต่ในวันที่ฝนร่วงจากฟ้าวันที่มองหาใครก็ไม่มีวินาทีนั้นจะมีบางอย่างที่สำคัญเกิดในใจฉันการละครั้งนั้นยังอบอุ่นในใจรู้สึกทุกครั้งว่าเธอยังดูแลฉันใกล้ๆเมื่อมองฟ้าแล้วถอนหายใจเหมือนเราได้พูดกันเรากับเธอนั้นไม่เคยจากไปไหนยังคงยืนส่งยิ้มมีกำลังใจอยู่ในความทรงจำในความทรงจหากชีวิตนี้เร็วดังความฝันการละครั้งหนึ่งดีใจนะที่เราพบกันฉันจะอยู่โดยที่รู้ว่าทุกนาทีนั้นแสนพิเศษฉันจะทำทุกสิ่งให้เธอภูมิใจเมื่อได้เห็นเธออยู่ตรงนั้นสบายดีไหมฉันอยู่ตรงนี้เป็นเหมือนเดิมคิดถึงเธอทุกวันคิดถึงเธอทุกวันชีวิตนี้เร็วดังความฝันการละครั้งหนึ่งสักวันเราคงได้พบกันสาวไทยสวยไปเยอะใช่ครับมีบ้านเราสู้บ้านเราไม่ได้บ้านเราน่ารักอยู่ไม่รู้ว่าทุกอย่างระหว่างเราสองคนเปลี่ยนไปเมื่อไรแต่รู้ว่ากลายเป็นความสุขที่เข้ามาอยู่แทนความเหงาในหัวใจเมื่อก่อนฉันยังเคยค้นหาคำตอบว่าจะมีบางคนเกิดมาเพื่อฉันไหมแล้วก็ได้เข้าใจวันนี้เมื่อฉันมีเธอเสียงหัวใจมันนั้นบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหารักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้มานานไม่รู้ว่าวันนี้เจ้าของคือใครย่าผมสีแดง มันเป็นประกายแดง โอ้ยไก่แดง กันคิดถึงทุกคนมากเลยก็เลยแบบนอนไม่หลับ ไม่ใช่ แต่นี่เราอยู่ในไลฟ์เราเหมือนกัน เจ็ดแหลก นี่ทางนี้ก็อยู่ไลฟ์เห็นปะ ครับอย่าดูทอมไม่ได้ครับดูของผมดีกว่าครับเพราะว่าของผมทำอะไรอ่ะ เราไลฟ์ค่ะ ทำอะไรกันอ่ะ ไลฟ์ค่ะ ฉันพร้อมแลกทุกอย่างเพื่อไม่ทำให้เรา
างกันแสนไกล ชีวิตทุกวันที่เหลืออยู่คงไร้ค่า ถ้าหากมีใครคนหนึ่งแยกไปเมื่อก่อนฉันยังเคยค้นหาคำตอบว่าจะมีบางคนเกิดมาเพื่อฉันไหม แล้วก็ได้เข้าใจวันนี้เมื่อฉันมีเธอ เสียงหัวใจมันดังบอกฉันว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้มันนานเลยรู้ว่า วันนี้เจ้าของคือใคร อ๋อดูสีโพธิ์ดำการละครไปคุณกาญจนาร้ายมากไม่เท่าไหร่หรอกนะคะใครสวยกว่าครับระหว่างกาญจนากับเหว เหวคือต้องถามว่าเหวกับฟ้าใครสวยกว่ากัน เหวกับฟ้าสวยกว่า เพราะกาญจนานี่ลอยตัวชนานี่ลอยตัวสวยอยู่แล้ว อะไรไม่มีสิทธิ์มามองบนจะเข้าแล้ว เสียงหัวใจมันดังบอก เอาแก้เขียนหน่อย ว่าเธอคือคนนั้นที่เคยตามหา รักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้มานานไม่รู้ว่า วันนี้เจ้าของคือใคร โอ้โห รักที่ฉัน ใส่เพราะว่าหรือมัน ที่ทนเก็บไว้ ลมเลยนะลอยเดิมเลย ไส้เดือนวะเนี่ยสวยมากสวยมาก วันนี้เจ้าของ เห็นไหมครับปวดขาต้องสารภาพว่าหลายรูปก็พี่ย่านถ่ายให้นะครับผมในทริปนี้ก็ถือว่า อยากเรียกว่าหลายรูปรูป ไม่ ส่วนใหญ่ ไม่ แล้วแต่ ก็ส่วนใหญ่พี่แค่ถ่ายครับพี่ย่านเขาอยากได้คำตอบนี้ครับผม ไม่ใช่ รักที่ฉันมีที่ทนเก็บไว้มันนานเลยรู้ว่า วันนี้เจ้าของคือเธอ แว่นก็ของฉันชุดก็เพิ่งซื้อดีๆชนค่ะ cheers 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 เย้